ลูกค้าทักมาบอกว่าถึงร้านตั้งแต่ 6 โมงเช้า Ford Everest 2.2 แหมเหมือนนัดกันมาเลยนะคะ วันนี้จัด 2 คันเลยค่ะ ชุดท่อแทนท่อยางทำเหมือนกันด้วยนะคะ สีขาวคันหนึ่งสีดำคันหนึ่งหยินหยางเลยค่ะ งานยิงทรายชุดหนึ่งของทางร้านจะมีทั้งหมด 3 ท่อนนะคะ เข็มขัดท่อยางครบชุดค่ะ จะใส่กับรถสีดำก็หล่อ จะใส่กับรถสีขาวก็เท่ จะมาติดตั้งที่หน้าร้านหรือจะให้จัดส่งก็ได้นะคะ รับประกันรอยเชื่อมตลอดอายุการใช้งานค่ะ และก่อนติดตั้งทางร้านก็มีการเทสรั่วให้ก่อนทุกชิ้นมั่นใจได้เลยค่ะ